ดีกล้องหน่อยเร็วสวัสดีกล้องหน่อยเร็วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอะไรคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคอนเซ็นเตอร์ตะวันนาค่ะไม่มีชุดรักไม่เดือดร้อนเราเข้าใจรักไม่แทนความรักไม่เทียบกันเจอเธอที่รักต้องอยู่ด้วยกันตลอด